มันมาอีกเดี๋ยวนี้ประเทศไทยก็เต็มเนี่ยนะอาหารมาของฝรั่งเด้ไอ้พวกเซเว่นแฮมเบอร์เกอร์พิซซ่า KFC เคยกินบ่อันนี้อย่าไปกินเด็ดขาดนั่นน่ะสกปรกบ่มีประโยชน์จักแนวแต่เมืองนอกอาหารพวกนี้ราคาต่ำมากเนี่ยเป็นอาหารสำหรับซุ่มทุกข์ซุ่มยากซุ่มอ่านหนังสือบ่ออกก็กินอย่างสั้นนี่เลยเด้ผมก็ตกใจผมมาประเทศไทยมันแพงเนาะมีแต่ซุ่มข้าราชการไปแดกอาหารหมาอยู่หั่นน่ะผมก็เงินอยู่นั่นแหละ